แต่การที่เป็นสถาปนิกเนี่ยมันคือการออกแบบเพลสการออกแบบสถานที่การออกแบบบรรยากาศของสถานที่นั้นไม่ใช่การออกแบบอ็อบเจกต์ที่เป็นวัตถุที่แบบว่ามีอ็อบเจกต์หนึ่งแล้วเราจะถ่ายยังไงมันให้สวยมันไม่ได้ออกแบบฟิกเกอร์แบบนั้นนะจริงๆเนี่ยพ่อผมเองเนี่ยก็เป็นสถาปนิกไม่ได้สายออกแบบไปรับราชการตำรวจแล้วก็เป็นสถาปนิกแต่เพียงแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกพ่อเขาก็ไม่ได้อยากให้เป็นสถาปนิกนะเพราะเขารู้สึกว่างานสถาปนิกเนี่ยสำหรับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าสำหรับเมืองไทยเนี่ยการที่ทำให้คนเข้าใจเรื่องงานออกแบบมันเป็นเรื่องยากพอเราอยู่ม.ปลายทีเนี้ยก็มีเพื่อนที่แบบว่าเขาก็อยากจะเรียนถาปัตย์ชวนไปแบบว่าเรียนลายเส้นไปแล้วมันก็สนุกดีสมัยตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นการสอบเอนทรานซ์อยู่ที่สถาปัตย์บางมดตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นสถาปัตย์อินเตอร์ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ยังต้องปรับตัวคือเพราะว่าเราไม่ได้เก่งภาษาไงแล้วทีนี้อาจารย์เป็นฝรั่งหมดเราก็ยิ่งปรับตัวไม่ได้อย่างเลยช่วงแรกๆเราก็เที่ยวเลยเพราะเรารู้สึกเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวเอ็นใหม่เข้าที่อื่นตอนนั้นคือคิดอย่างนั้นเลยเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเรายังไม่เก็ตปี2ปี3เนี่ยก็เริ่มที่จะเริ่มอินแล้วว่าแบบว่าการเป็นสถาปนิกเนี่ยมันก็น่าสนุกดีนะตอนทำทีสิทธิ์เนี่ยทำให้เราเริ่มได้มาคิดว่าเราอยากจะทำอะไรจริงๆตอนนั้นก็เลยบอกอาจารย์ว่าเนี่ยผมอยากจะเดินทางเราเดินทางไปสำรวจไปสำรวจอยากจะรู้ว่าแบบว่ามันมีหลักฐานข้อมูลอะไรยังไงบ้างว่าที่มาของสถาปัตยกรรมของเราเนี่ยมันมาจากไหนอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นปีที่จบเนี่ยมันจะเป็นปี 40 ตอนนั้นเศรษฐกิจมันตกใช่ไหมสถาปนิกเนี่ยมันโดนเลย์ออฟหมดซึ่งปีตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีงานให้ทำพี่ก็เลยรู้สึกว่าจากการที่เรามีคำถามบางอย่างเกี่ยวกับว่าที่มาที่ไปของสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยว่าแบบว่ามันจะร่วมสมัยได้ยังไงเนี่ยทำให้เราอยากรู้สึกว่าทีเนี้ยเราก็ต้องเดินทางต่อเดินทางไปแบบว่าไปอเมริกาเลยเราก็มีสมุดโน้ตของเราเนี่ยก็ไปติดตัวไปทุกที่ก็ไปที่ไหนแล้วก็เขียนมีอะไรไปเจออะไรบางทีก็สเก็ตรูปช่วงที่พี่อยู่นิวยอร์กตอนพี่อยู่อเมริกาได้ประมาณสัก2 ปีกว่าแล้วตัดสินใจเรียนต่อโทพี่ก็เลือกมหาลัยที่มันค่อนข้างที่จะมีอาจารย์ที่เขาแบบว่าสอนในเชิงฟิโลโซฟีปรัชญาการออกแบบกลับมาปุ๊บเนี่ยพี่ก็มาทำงานที่เมืองไทยพี่ก็เรียนรู้ระบบอีกคืออยู่ๆเราจะมาเปิดบริษัทของตัวเองเลยไม่ได้พี่ก็ต้องมาทำงานบริษัทก็ได้รู้จักคนได้รู้จักระบบนู่นนี่นั่นเพื่อให้เรารู้จักว่าทำงานเมืองไทยมันประมาณนี้ทีนี้เราก็เริ่มคิดแล้วว่าเราจะมาทำอะไรของเราต่อพี่ก็มาทำกับเพื่อนเปิดบริษัทขึ้นมามันก็ยังไม่ได้เป็นตัวเรา100%เพราะพี่ก็รู้อีกว่าตอนนั้นน่ะเรายังโตด้วยตัวคนเดียวไม่ได้คือจากความเข้าใจหลายๆอย่างมันทำให้เราเข้าใจว่าเราจงทำเมื่อเราพร้อมคือโปรเจกต์มันเริ่มจากการที่เราได้พูดคุยกับเจ้าของก่อนเหมือนเวลาพี่คุยกับลูกค้ามันคือเหมือนเราได้ญาติพี่น้องหรือได้เพื่อนเพิ่มขึ้นมาอีกสักคนหนึ่งเพราะว่าเราก็จะเปิดใจกับเขาเพื่อที่จะให้เขาเปิดใจกับเราว่าชีวิตเขาจริงๆเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พี่คุยกับลูกค้าคือเนี่ยเราจะถอดหัวโขนเราจะไม่มีหัวโขนไม่มีอะไรปิดบังกันว่าเราไม่ได้ทำให้เขาเพราะว่าเราจะทำให้หัวโขนเขาเราทำให้กับตัวตนจริงๆของเขาเพราะนั้นสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาเนี่ยเขาต้องเล่าให้เราฟังคือพี่ก็ผ่านการสำรวจตัวเองมาหลายรอบและสุดท้ายมันคือเป็นเรื่องวิถีชีวิตแหละว่าเราอยากจะมีกลุ่มคนหรือว่าวิถีชีวิตแต่ละวันเป็นยังไงการไปเจอลูกค้าของพี่มันเหมือนเราไปเจอเพื่อนได้ไปช่วยเขาคิดไอ้นู่นไอ้นี่เขามีความสุขเราก็มีความสุขคือทุกคนบางทีก็บอกว่าเนี่ยแล้วจะหาเจอได้ยังไงแรงบันดาลใจหรือว่าตัวตนพี่บอกเนี่ยก็แค่ย้อนกลับไปคิดไงเคยได้คิดไหมว่าตัวเราคืออะไรตัวอยากเป็นอะไรจริงๆที่ตัดภาพสังคมครอบครัวสิ่งแวดล้อมอะไรออกแล้วสุดท้ายมันเขามีความสุขเราก็มีความสุขมันอาจจะแตกต่างจากคำว่าพรสวรรค์การอยากทำกับพรสวรรค์ต่างกันนะบางทีเนี่ยบางคนแค่อยากแต่คุณอาจจะไม่เป็นสิ่งนั้นไงแต่มันมีบางอย่างที่มันเป็นตัวเราเลยแล้วเราแบบกิฟต์มากมีพรสวรรค์สิ่งนั้นมากๆแต่เราพยายามจะไม่ยอมรับมันหรือว่าเราอาจจะพยายามที่จะไปนั่นสังคมมากกว่าไปแคร์สิ่งอื่นมากกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ย